โอ้เข้าป่าเจอพายุด้วยนะครับหนีมาได้เช่าเลยไกลมากๆเลยตรงนั้นนะครับที่ห้อยตรงนั้นเดินมาโคตรเหนื่อยเลยเจอพายุหนีพายุนะครับดีที่ยังไม่ฝนนะครับแต่ฝนกำลังถึงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเรารีบก่อนนะครับไปก่อนเดี๋ยวไปถึงบ้านจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ